เสียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตาและบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ100 นิทานล้านกำลังใจ100 Wisdom Stories 100 นิทานเพื่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณและความงดงามแห่งปัญญาเขียนโดย Margaret Silf แปลโดยนาริตะอ่านโดยแสนหวานภาคที่ 4 คุณค่าอันยืนยาว Lasting Values เรื่องที่ 44 เรื่องของสองโอรส The Story of Two Sons พระราชาทรงมีโอรส2 องค์เมื่อเข้าสู่วัยชราทรงมีพระประสงค์ที่จะมอบสมบัติให้กับโอรสองค์ใดองค์หนึ่งต่อไปดังนั้นจึงทรงเรียกนักปราชญ์ทั้งชายและหญิงทั่วทั้งแผ่นดินให้เข้ามาเฝ้าพร้อมทั้งรับสั่งให้โอรสทั้ง2ได้เสด็จมาพร้อมกันประทานเหรียญเงินให้โอรสองค์ละ5 เหรียญพร้อมกับรับสั่งว่าจากเวลานี้ไปจนถึงเวลาค่ำพ่อต้องการให้เจ้าทำให้ท้องพระโรงนี้เต็มส่วนการที่เจ้าจะเอาอะไรมาใส่นั้นก็สุดแล้วแต่ถ้าจำเป็นเจ้าสามารถใช้เงินที่พ่อให้นี้ได้และบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายก็ลงความเห็นว่านี่เป็นการมอบหมายงานที่ดีที่สุดงานหนึ่งโอรสองค์แรกเสด็จออกไปที่ไร่อ้อยซึ่งขณะนั้นคนงานกำลังแบกอ้อยใส่เข้าเครื่องหีบน้ำอ้อยกันอยู่ส่วนลำอ้อยที่ถูกบีบน้ำหวานออกแล้วก็ทิ้งเสียเจ้าชายจึงรับสั่งให้หัวหน้าและคนงานช่วยกันแบกลำอ้อยที่บีบน้ำหวานออกหมดแล้วนั้นเข้าไปใส่ในท้องพระโรงเมื่องานดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยก็ประทานเงิน5 เหรียญให้เป็นรางวัลหลังจากนั้นกราบทูลพระราชาว่าบัดนี้งานที่ได้รับมอบหมายมาสำเร็จเรียบร้อยลงแล้วไม่จำเป็นที่พระอนุชาต้องทำอะไรอีกต่อไปเพราะท้องพระโรงอัดแน่นไปหมดแล้วแต่พระราชารับสั่งว่ายังมีเวลาเหลืออีกมากเราจะรอต่อไปในที่สุดพระโอรสองค์รองก็เสด็จกลับมาและสั่งให้เอาลำอ้อยเหล่านั้นออกจากท้องพระโรงให้หมดเจ้าชายไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากเทียนไขในมือเมื่อท้องพระโรงว่างลงอีกครั้งเจ้าชายก็เอาเทียนตั้งลงตรงกลางห้องแล้วก็จุดขึ้นทันใดทั่วท้องพระโรงก็สว่างไสวด้วยแสงเทียนแสงสว่างนั้นกระจายเข้าไปในทุกซอกมุมและพระราชาก็รับสั่งแก่พระโอรสองค์รองว่าเจ้าคือรัชทายาทของพ่อพี่ชายของเจ้าใช้เงิน5 เหรียญนั้นเพื่อเอาสิ่งที่ไร้ประโยชน์เข้ามาอัดแน่นไว้ในท้องพระโรงแต่เจ้าไม่ได้ใช้เงินแม้แต่เหรียญเดียวกระนั้นเจ้าก็ยังสามารถทำให้ห้องนี้สว่างไสวด้วยแสงสว่างไปทั่วได้เจ้าได้ให้สิ่งที่ประชาชนของเราต้องการเหนือสิ่งอื่นใดแล้ว